สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะทักทายกันยามสายนะคะที่วัดไก่เตี้ยนะคะนี่นะคะพี่ก็ปั่นเลาะมานะคะชมบรรยากาศแต่ต้องรีบกลับเลยนะคะดูนะคะท้องฟ้ามืดครึ้มมากๆเลยดูฟ้าหลัวนะคะฟ้าหลัวรอบทิศรอบทางเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเมย์คงต้องรีบกลับแล้วนะคะทักทายกันยามสายวันอังคารนะคะสุขสันต์วันอังคารนะคะเพื่อนๆค่ะมีความสุขที่โชคดีทุกเวลานะคะบ๊ายบายจ้า